ฮัลโหลสวัสดีครับ เป็นไงบ้าง 19 20 21 21st อ๋ออ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนเราเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับอ่ะฮะนะครับ หนูตามเพื่อนให้อยู่ค่ะเพื่อนหายไปไหนไม่รู้ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืมเป็นไงบ้างเรียนหนักไหมครับช่วงนี้สายวิทย์สายวิทย์มห้าวันนี้ก็เทอมสองแล้วใช่ไหมสอบเองใช่อ๋อจริค่ะงเหรอมีสอบทุกวันเลยเหรอไม่ทุกวันค่ะแต่ว่าอาทิตย์นี้ก็จะมีเยอะวิชาอะไรอ่ะสอบบ่อยจังเลยอ่ะโวยวายไหมอืม สอบคณิตค่ะ อืมแต่เลขมันก็ยากอะเนาะยากไหมเออเรียนเรื่องนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าต่อไปอาจจะยาก อ๋ออืมหนูชอบวิชาอะไรมากที่สุดอะครับหนูชอบเรียนชีวะค่ะชีววิทยาไบโอนะฮะอย่างนี้ก็ต้องเก่งภาษาอังกฤษสิถ้าชอบชีวะใช่ไหมเกี่ยวไหม เออเออไม่น่าค่ะ อ๋อมันไม่เกี่ยวกันเหรอครับหมายถึงไอคิดว่าแบบเพราะมันเป็นวิชาความจำก็น่าจะ relate มาทางภาษาเกี่ยวไหมไม่ใช่ใช่ไหมหรือแต่ว่ามันพวกชีวะคนละมีส่วนกันคำศัพท์เยอะพวกแบบว่าใช่ค่ะอ๋อครับผมอย่างภาษานี่เป็นยังไงบ้างก็มันก็ยากคนละแบบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะใช่ไหมค่ะอืมโอเคหนูเรียนกับครูคนไทยก็เลยแบบว่าไม่ได้มีแบบอะไรเยอะแบบของอินเตอร์ค่ะ อ๋ออ๋อหมายถึงว่าเป็นศัพท์ technical term อะเหรอหรือว่ายังไงใช่ค่ะเรียนแค่นั้นเลยค่ะแบบนอกนั้นคำบรรยายก็จะเป็นไทยหมดเลยค่ะอืมแต่พี่แนะนำให้หนูอ่าน textbook เป็นภาษาอังกฤษนะครับหมายถึงว่าอันนี้คือเอ่อตัวภาษาเนี่ยมันจะต้องอยู่กับมันเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคจริงอยู่ว่าหนูเรียนเป็นภาษาไทยแต่ว่าหนูต้องพยายามหาหนังสือเป็นภาษาอังกฤษมาลองเทียบโอเคไหมเพื่อจะได้แบบหนึ่งรู้คำศัพท์มากขึ้นหมายถึงว่าคำศัพท์ในเชิงเอ่อวิทยาศาสตร์เลยนะครับแล้วก็get ภาษาอังกฤษนะครับก็คือ reading นั่นเองนะ That's it วันนี้พี่จะแบบเสียงไม่ค่อยแบบใสเท่าไหร่นะก็อาจจะนี่ไงมาแล้วเฮฮาปานะคะหนูร์ตี้ หนูลืมดูเวลา โอเควันนี้ก็คงเป็นแบบรวบรัดนะครับขมวด everything นะครับในpre-session นะครับจริงๆแล้วน่าจะเป็นที่พี่คิดว่าเราน่าจะ get concept แล้วแหละพี่จะลอง test ดูนะครับอย่างนี้ไม่ใช่ว่า test หรอกเอางี้หน้า1 2 3 4 with order 1 2 3 4อ่ะเรามาเริ่มหน้านี้นะครับทีนี้ให้หนู2 คนนะครับลองดูหน้านี้ก่อน แล้วก็ลองดูซิว่าเรารู้สึกว่าคำไหนที่มันยากครั้งที่แล้วที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการวงพวก part of speech ใช่ไหมครับ noun pronoun adjective ใช่ป่ะ transition adverb
ต่างๆแต่ทีนี้เราลองสังเกตดูว่าในนี้เนี่ยมันมีอะไรที่เราแบบสมมติว่าเบสิกสี่ตัวเนี่ย noun adjective นะครับ transition หรือว่า verb ต่างๆเราได้แล้วลองดูซิว่ามันมีตัวไหนที่เรายังไม่เก็ตในหน้านี้บ้างนะครับเช่นสมมุติเฮ้ยทำไมมี semicolon ทำไมมีคอมมาตรงนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยฟิลนั้นมีไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ Many survivors of trauma report that they prefer to sit with their back to a wall, as opposed to a door or open space due to their constant state of hypervigilance. Their nervous system keeps them ready for any perceived, even if illogical, threat, sitting where they can observe the room and those within it seems to calm that nervous tension, even if just for the moment. นะครับอืมลองหา transition ก่อนสิ transition มีกี่จุด due to นะครับถือเป็น transition นะครับ plus noun due to the constant state of hypervigilance แปลว่าอะไรไม่ทราบนะครับพอเราไม่ทราบคำศัพท์เราเดาครับมันมีเขียนว่า nervous system keep ready แสดงว่า hypervigilance แปลว่าการกระตุ้นที่มันแบบมากจนเกินไป something like that นะครับ for any perceived and for illogical นะ if illogical ที่นี่คือ logic แปลว่ามีเหตุผลใช่ไหมถ้าเราเติม in on พวกนี้ irresponsible unlogical นะครับ in illustrate whatever พวกนี้เนี่ยจะเป็นไม่แสดงว่าไม่มีเหตุผลนั่นเองนะ threat ความหมายได้สังเกตนะครับตัวคอมมาตัวนี้สมมติเราเห็นว่าคอมมาตัวนี้ปุ๊บเนี่ยตัวหลังนะฮะ threat กับ illogical มีความหมายเหมือนกันตัวนี้มีความหมายเป็นลบตัวแรกก็ต้องมีความหมายเป็นลบนะฮะพอเราเดาจาก context นะอ่าน reading ในส่วนของเอ่ออะไรนะ IELTS เนี่ยมันจะช่วยได้ง่ายขึ้นนะครับ sitting where they can observe the room and within it seems to calm that nervous tension even if สังเกตว่าเขาใช้ even if หลายจุดเนาะ even if แม้ว่า even if แม้ว่านะครับประมาณนี้ now adjective ข้ามไปเลยนะน่าจะได้แล้วเรามาดู Q2 ครับผมให้เวลาก่อนนะให้เราดู transition เป็นหลักก่อน transition ก่อนนะครับลอง transition ก่อน alright นะลองมาดูซิ trauma survivor develop ways of self soothing right soothing something
often often in the form of either indulging or avoiding food or substances. In recent decades, the health industry has developed an increased um, understanding of the link between trauma and anxiety around food or drink. People who have eating disorders frequently have a history of adverse childhood experiences and trauma. Right? Wire ไปแล้วนะฮะ wire ตัวนี้แปลว่า but in contrary not all unhealthy pattern of eating and substance use will meet the criteria for a disorder. There is still often a link between one's relationship with food and substances and their adverse experiences or unmet needs in childhood ยังไม่มีอะไรเนาะnow adjective ก็ไล่ทำได้ไม่น่ามีปัญหานะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับสมมุติว่าเราจะเขียนessay ในลักษณะที่เป็น in recent decades นะครับเท่ากับ for many years ถูกไหมฮะหรือว่า in nowadays พวกนี้นะครับหลังคอมมาเนี่ยเราจะถือว่าเป็น adverb ที่ขยายทั้ง sentence นะครับลองไล่เช็คนะฮะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการขยาย the health industry has developed หมายความว่ามีการพัฒนาเป็นหลายปีแล้วโอเคป่ะand increase understanding สังเกตนะครับ understanding ตัวนี้เนี่ยเป็น noun ส่วน increase เป็น adjective ถูกไหมครับอันนี้ไม่ใช่ verb นะเพราะว่ามันตามหลัง a and the นะครับเพราะฉะนั้นต้องจับแยกให้เป็นแต่เจ้าตัวที่เป็น verb คือ has developed ถูกไหมตกอยู่ใน present perfect that's it วิเคราะห์ structure ได้ไม่น่ามีปัญหานะ frequently have พวกนี้เป็น verb ก็ไล่ไปนะฮะ why wire there is there are ทีนี้สังเกตการเขียน why นิดหนึ่งนะฮะสมมติเราเปิด wire ตัวนี้มันแปลว่า but ทีนี้มันเป็น complex structure หมายความว่าเราต้องหาจุด full stop ให้เจอก่อนไล่เช็คนะครับบอกว่า wire not all unhealthy patterns of eating or substance use will meet the criteria for a disorder, comma ตัวนี้เป็น sentence ที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะมี sentence ที่สองคำว่า sentence หมายความว่ามันต้องมี subject plus verb ตัวที่สองก็มี subject plus verb เหมือนกันแต่ว่าเราจะขั้นด้วย comma เราเรียกว่า sub clause นะฮะหรือว่า clause ตัวที่หนึ่งกับ clause ตัวที่สองรวมกันเป็นsentence เดียวนะครับเพราะฉะนั้นการเชื่อม clause สองตัวให้อยู่ในรูป sentence เดียวเนี่ยเราต้องเชื่อมด้วยพวก wire whereas หรือว่าคำที่มันมีความหมายเชิงตรงกันข้ามนั่นเองนะฮะThat's it เคลียร์นะฮะเพราะฉะนั้นจำไปนิดนึงว่าถ้าเราเจอพวก whereas พวกนี้เนี่ยมันต้องมี comma ขั้นนะครับเชื่อมระหว่าง sentence ที่หนึ่งกับ sentence ที่สองเท่านั้นพอลอง move ไปทำหน้าสามให้เวลา2 นาที one two three go transition ก่อนเลยอันนี้สั้นๆนะครับ I once joked that there are two types of people นะฮะมีคำว่า colon เราจำไปนิดนึงนะครับตัวเครื่องหมายวรรคตอนหรือว่า punctuation ในภาษาอังกฤษถ้ามันเป็น colon อย่างนี้เนี่ยให้เรานึกว่ามันมี2 pattern ซ้ายขวาเท่ากันก่อนนะครับ A กับ B มีค่าเท่ากันเราใช้ colon หรือกรณีที่เราบอกเป็น head กับ
topic เช่นตัวแรกเป็น head เช่นบอกว่ามี color มี red blue white yellow whatever ไปเราใช้ colon ได้เหมือนกันเป็น sub category นะครับลองมาเช็คซิว่าตัวนี้เนี่ยเขาให้เป็น sub category หรือว่าเป็น A เท่า B นะฮะ Two types of people: those who answer the door when they hear a knock and those who hide. Wait for a person to leave. หมายความว่าเป็นการบอกว่ามันมี two types แล้วก็ A ไป B แสดงว่าเป็นการสื่อถึงความเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นพอเราเขียน essay เบอร์แบบนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราได้แบน7ขึ้นไปนะถือว่า advanced level นะฮะแต่ว่าอย่าไปลองเยอะเดี๋ยวมันจะผิดเพราะฉะนั้นเราเริ่มทำความเข้าใจก่อนก็ได้นะฮะAll joke aside, I was in my 30 before transition มาแล้วนะฮะ before I realized that my reaction to an unexpected knock on my front door knock ตัวนี้เนี่ยเป็น noun นะครับเราเช็คได้ยังไงคือ an unexpected knock ถูกไหมฮะปกติเราจะจำว่า knock out พวกนี้เนี่ยมันแปลว่า verb มันเป็นทำหน้าที่เป็น verb อยู่แล้วแต่ว่าใน position นี้เนี่ยถือว่าเป็น noun นะมีไหมเอ่ยนะoften ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น often disevaluated sense of paranoia and anxiety is related to experiences as a child of being unable to escape นะประมาณนี้เดี๋ยวนะขอเช็คดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างขอแบบตัวที่แบบน่าสนใจนะที่เหลือเราไปวงเล่นๆที่บ้านได้นะครับพวกแบบ verb adjective noun อะไรอย่างเงี้ยsorry ไม่น่ามีแล้วฮะข้ามลองดูหน้าถัดไปนะ coming ครับ2 นาทีเป็นยังไงบ้างนะนะฮะ when หา transition ก่อนเลยนะครับ when we are constantly criticized นะอันนี้เป็น passive form ถูกไหมครับสังเกตว่าพอเราเป็น passive form เนี่ยมันมักจะมี adverb ขยายเจ้าตัว verb ช่องที่3เสมอนะฮะเพราะฉะนั้นให้เราจำไปนิดนึงว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็น verb ที่เป็น passive form ในทางภาษาเนี่ยจะต้องมีการใช้ adverb ขยายนิดนึงนะครับ constantly criticize or consistently made to feel that everything is our fault. We develop a strong sense of shame. This manifests in a constant need to over apologize คำถามคือว่าตัวนี้เป็น verb หรือว่า adjective
นะฮะปกติเราจะจำว่าถ้ามีไฮเฟนทุกตัวเนี่ยมักจะเป็น adjective ถูกไหมครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นไปได้ที่จะเป็น verb เช่นเดียวกันนะครับเราดูจาก prefix suffix ตัวนี้ก็คือ over แปลว่ามากจนเกินไปใช่ไหม to นะฮะ infinitive นั่นเอง over apologize even when you have done everything wrong this is often a result of emotional abuse abuse ตัวนี้เนี่ยแปลว่าทำลายนะครับ destroy นั่นแหละข้อนี้ตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่เป็น noun นะครับเนื่องจากว่ามันตามหลัง of noun is that right emotional abuse or neglect in childhood that's it เคลียร์นะต้องจับต้องพยายามแยกให้เป็นนะครับในการวิเคราะห์ part of speech ถ้าเรามองตำแหน่งไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีปัญหานะฮะ move อีกหน้าหนึ่งลองเล่นเยอะๆหนึ่งนะหน้านี้ครับtiming เลย2 นาทีหา transition ก่อนเลยเป็นอย่างไรบ้างตัวนี้นะครับบอกว่า when อะไรอีกnervous system นะครับ when นะครับ transition ต้องมาแล้วล่ะนะครับwhen the nervous system is constantly dysregulated เมื่อเราพูดถึงสิ่งของเนี่ยเราจะจับให้เป็นpassive form ถูกไหมฮะ is constantly dysregulated it is common to have hard to respond to noises and stimuli that others might not notice or be bothered by สังเกตนะครับ when ตัวนี้เนี่ยเป็น transition มันตามด้วย comma ถูกไหมฮะแล้วก็ it is common ก็ถือว่าเป็นประโยคสังเกตนะประโยค A B ก็คือ A ขึ้นก่อนนะครับ subject plus verb แล้วก็ it is common ก็ถือว่าเป็น subject plus verb นะครับเมื่อมันเชื่อมด้วย when ต้องมี comma อันนี้ประโยคยากมาแล้ว having a increased study response or being jumpy is correlated with childhood trauma and abuse ตัวนี้เป็นการเปิดด้วย gerund นะครับลักษณะของ present participle noun ทั้งก้อนเลยนะครับก็คือ having ไล่มาเลย having an increased starter response comma or being jumpy comma ถูกไหมครับ verb แท้คือ is correlated with correlate ตัวนี้ตามด้วย with เสมอแค่นั้นนะฮะ that's it เดี๋ยวขอดูยาวๆดีกว่านะครับแป๊บหนึ่งอันนี้สั้นๆข้ามนี่ไงเห็นมาแล้วอันนี้มีน่าสนใจมีขีดหลายตัวเดี๋ยวให้เวลาเราหา transition ก่อนนะครับ
มาดูหน้านี้นะครับยาวนิดหนึ่งนะโอเคเริ่มเข้าทางละตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าอะไรครับ sorry diagnostic criteria for depression might seem paradoxical seem plus adjective แล้วก็มี semicolon จำไปนิดนึงนะครับถ้าเราเจอตัว semicolon ตัวนี้เนี่ยตัวแรกกับตัวหลังต้องเป็น cause กับ effect อีกครั้งนะครับตัวแรกกับตัวหลังต้องเป็น cause กับ effect ลองไล่เช็ค meaning นะฮะเขาบอกว่า diagnose การวิเคราะห์การวินิจฉัยพวก depression เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นเกิดขึ้นได้ทั้งหมด paradox มันแปลว่าเกิดขึ้นได้ทั้งคู่นะครับ people can report di diametrically opposing system นะครับก็คือผลก็คือว่าคนเนี่ยมีการ report ว่าเป็นไง anxious ก็เป็นได้แล้วก็ complain of insomnia คือนอนไม่หลับ for instance ตัวอย่างเช่นเนี่ยนะครับ while another is lethargic and spent most of the day sleeping ก็คือ lethargic แปลว่าเฉื่อยนะครับนะก็คือชอบนอนนะครับทีนี้เราสังเกตตัวนี้ที่ตัวแรกนะครับ dash one กับ dash two ความหมายคืออะไร dash ตัวนี้เนี่ยเป็นการอธิบายนะครับอธิบายอะไรครับอธิบายในแง่ของ symptom นะครับ symptom อะไรบ้างหนึ่งนะครับมีการ anxious เกิดขึ้นสองมีการเป็นไงฮะเป็นเฉื่อยใช่ไหมหรือว่าแบบนอนอย่างเดียวฟีลนั้น both may receive the same diagnosis and be offered to the same first line treatment สังเกตว่าทั้งก้อนนี้นะครับในตัว dash เนี่ยเป็นการขยายนะฮะ symptom ของตัวแรกให้เรานึกอย่างนั้นนะครับในภาษาessay ถ้าเราสามารถเขียนตัว dash อย่างนี้ได้เนี่ยก็แสดงว่าบิงโกละนะแต่ว่าเราจำต้องใช้ในส่วนของ reading นั่นเอง That's it ขอดูอีกนะ on average ตัวนี้ถือว่าเป็น transition นะครับมีอีกไหม transition ขอยากๆไม่มีแล้วอยู่ skip ไปเลยนะที่เหลือ adverb adjective ไปวงเองนะฮะอันนั้นง่ายๆขอดูยาวๆแล้วกันนะฮะเราจะได้เป๊ะขึ้นสุ่มไปแล้วกัน random นี่หน้านี้ตัวหนังสือเล็กนิดนึงไม่เป็นไรไม่ว่ากันฟริชหน้านี้ครับtiming2 นาทีลองหา transition ก่อนเลยเป็นไงบ้าง structure หน้านี้นะครับลองไล่เช็คดีๆนะฮะตัวหนังสือเล็กนิดนึงโอเค according to plus now นะครับrecent years aided by advanced brain imaging technique ตัวนี้คำว่า aided by ตัวนี้นะฮะมันมาจากว่า which aid ถูกไหมแต่ว่าถูก
แปลว่า support นะครับ support โดย advanced brain imaging technique นะครับทีนี้พอเราเขียนให้มันสั้นลงเนี่ยเราต้องเปลี่ยนรูปเปลี่ยนจากอ่ะครั้งที่แล้วพูดถึง present participle ที่เป็น ing กระทำเองส่วน ed คือถูกกระทำถูกไหมครับฟีลนั้นครู่นะโอเคประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีต่อบอกว่า researcher have shift shift เปลี่ยนจากอะไรฮะa more nouns view เป็น noun adjective plus noun ถูกไหมฮะ identifying ไหมครับตัวนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ identify เติม ing คำเมื่อกี้ age เติม ed แปลว่าถูกรองรับ identify แปลว่าระบุ แต่ว่าใครเป็นคน identify ในที่นี้คือ researcher ซึ่งเป็นคนมาจากคำว่า who identify ทันนะ researcher who identify แต่ไม่เขียน who ครับลดรูปเป็น identifying โอเคpresent participle ทีนี้มาดูตัวนี้ต่อ linked by นะครับ the brand can be thought of a collection of circuit ถูกไหมมาจากคำว่า which is linked ถูกไหมครับเพราะว่าเขาพูดถึงสิ่งของแล้วก็ลดรูปเป็น linked by that song that's it มีอีกไหมเอ่ยไม่น่ามีแล้วนะตัวนี้ helping แป๊บหนึ่งนะไอเป็นไรเนี่ยสักครู่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับโทษทีไปกินน้ำมาsorry นะครับทุกคนต่อนะเมื่อกี้ถึงไหนละลองดูประโยคนี้นะครับ The hope is that such techniques will identify biological causes แล้วก็ biotype of depression ตัวนี้มาจากคำว่า which helps ถูกไหมแต่ว่าเจ้าตัว what is that เทคนิคตัวนี้เนี่ยมันสามารถช่วยนะฮะช่วยไปเราก็เลยเติม ing ภาษาอังกฤษมันจะยากตรงนี้แหละเดี๋ยวจะมี ing ed ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นต้องแยกให้เป็นนะครับเรื่อง past participle กับ present participle that's it นะครับไม่น่ามีปัญหาละที่เหลือก็เราน่าจะ get ละ point ของมันนะครับเดี๋ยวเราดูหน้ายากๆพอไม่ต้องทำทุกหน้าก็ได้นะแต่ว่าเวลาที่เหลือลองไปเล่นลองไปขีดเขียนเอาได้นะอืมขอหน้าใกล้สุดท้ายเอ๊ะ2 3เอาหน้านี้ดีกว่า crucially timing ครับ2 นาที
ลองดูหน้านี้นะครับอาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับบอกว่า crucially it may be possible to pair symptom group with appropriate treatments. First line treatment is typically a choice between CBT and antidepressant medication. Neuroimaging has been shown to be predictive in identifying patients most likely to experience positive outcomes with CBT, and there are signs that it may also be useful for predicting an efficacy of TMS ยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจนะเนี่ย Repetitive TMS therapies tend to target an area lying along the midline of the scalp called อะไรครับ dorsomedic prefrontal cortex Patients with abnormal connectivity in this region were predicted to have a strong response to TMS, which was borne out in practice. Similarly, some specific medications are known to influence particular brain regions. So, ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับใช่ไหมนะครับยาวเฉยๆแต่ไม่มีอะไรมากก็คือยังไม่มีอะไรที่แบบน่าสนใจไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปวงพวก adverb adjective แล้วก็ noun เพิ่มแล้วกันนะครับทีนี้เดี๋ยวมา comment essay มีไหมมี essay ป่ะอันนี้ของใครเอ่ยแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ดูก่อน1 2 3 I would say น่าจะเป็นของเฟิร์นถูกไหมเฟิร์นป่ะอันไหนคะอันไหนคะใช่ไหมโอเคใช่ค่ะมาเลยนะเป็นไงบ้างตอนเขียนมั่นใจไหมเอ่ยเล่าให้ทีเชอร์ฟังนิดนึง ไม่ค่ะหนูแบบว่าไม่ชอบแบบไม่คล่องแบบเขียนอะไรแบบนี้เลยค่ะอ๋อโอเคลองมาดูนะครับแล้วก็เขียนดีอยู่นะครับก็คงจะคอมเมนต์ภาพรวมให้ฟังนะครับพี่ลองอ่านดูก่อนนะครับบอกว่าอะไร I would say good fences make good neighbors means if we respect our neighbors we should not interfere in other people's affairs and I also agree with แป๊บหนึ่งนะอือฮึโอเคเดี๋ยวลองคอมเมนต์ในส่วนแรกก่อนแล้วกันนะครับ I would say good fences make good neighbors means if we respect our neighbors, we should not interfere in other people's affairs. And I also agree with it. สมมุติว่า you จะตอบเป็น I also agree with it หนูต้องตัดตัว
I also agree ตัวนี้ทิ้งไปเลยเพราะว่าเราพูดไปแล้ว I would say นะครับโอเค okay good next point 2นะครับ I think is it good to getting to know to each other and be friendly or make some conversation to build relationship with neighbors ฮะได้นะครับสมมุติว่าเราเขียนเป็นลักษณะของ I think is a good to getting หนูเขียนไปเลยว่า I think getting to ถือว่าเป็น gerund ถูกไหม gerund แล้วก็เป็น sentence ได้นะฮะก็คือตัดไปเลย is good อือฮึเอ่อแต่ภาพรวมไอเดียได้นะพี่ให้นะครับไม่ค่อยมีปัญหาต่อนะครับ but ขอดูก่อนนิดนึงนะ but when talking in conversation we should not ask too much personal questions อือฮึ too much personal question as it may cause some discomfort in some situation we have to look after for our neighbors example taking care other provinces but สมมุติว่าเราใช้คำว่า but ถูกไหมครับเราอาจจะใช้คำว่าอื่นก็ได้อย่างเช่น however พวกนี้ทีนี้ไอ้เจ้าตัว but พวกนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องตามด้วย sentence นะครับเช่น but we should give our neighbors หรือว่า we would not do not do something นะโอเคมีอีกไหม good friends for owner it is important ได้อยู่นะข้างล่างเลยแล้วกันนะครับบอกว่า so that we have to talk before อย่างตัวนี้นะครับ so that we have to talk before we create conditions or rule อ่ะถ้ามองภาพรวมนะครับในแง่ของ meaning เนี่ยได้แต่ว่า structure กับ grammar ต้องปรับนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรมันเป็น first time ของเรานะครับผ่านแล้วนะ happy นะโอเคมาที่คนที่สองนะครับน่าจะเป็นของพรีมปะใช่ไหมเป็นไงบ้างตอนเขียน happy ไหมยากไหม่เอ่ย ไปเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับperfect neighbors be careful about noise for people living condos hometown อือฮึ due to พี่ดู structure ก่อนนะครับเรื่องไอเดียไม่น่ามีปัญหานะครับ
A joining word noise is easily generated. Mhm. Also, try to avoid hammering nails or making loud noises. Because it is not the right time, the best to wait until next morning instead.ได้อยู่นะครับพี่ว่าน่าจะได้เดี๋ยวนะขอเช็คก่อน transition too much หรือเปล่าอย่างตัวนี้ because it's not the right time เนี่ยเราสามารถใช้คอมมาเชื่อมต่อนะครับว่าเอฟเฟกต์ที่ตามมาคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ภาพรวมก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับ point แรก in addition that song that's it นะครับประมาณนี้second neighbor should be hospitable they should be kind for each other alternatively ดู transition เป็นหลักก่อนนะแป๊บหนึ่งalternatively invite your close neighbors to party special occasion ฮะได้ครับ grammar ยังไม่ได้มีจุดพลาดเท่าไหร่นะฮะตอนนี้ third take good care and control your pet that's it ภาพรวมก็คือหนูมีการใช้ range structure อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะอ่า full stop ที่จบมันสั้นๆไปนะฮะจะต้องมีการ extend นิดนึงอะไรเงี้ยนะฮะถ้าเป็นไปได้แต่ว่าภาพรวมก็โอเคก็เคลียร์อยู่that's it นะถือว่าให้ผ่านทั้งคู่เลยนะครับแฮปปี้นะครับก็ rating ก็ดีก็ภาพรวมประมาณนี้ก็ถือว่าพร้อมละนะthat's it โอเคเดี๋ยวให้เบรกก่อนแล้วกันนะครับ10 นาทีเดี๋ยวเข้ามาว่ากันพี่รู้สึกว่าเสียงพี่เป็นอะไรก็ไม่รู้วันนี้เนี่ยโอเคเบรกก่อนแล้วกันนะครับ
ฮัลโหลวันนี้พี่เสียงไม่ค่อยมีนะเนี่ยสอน speaking ได้ไหมเนี่ยกำลังลุ้นอยู่อ่ะเราต้องช่วยกันแล้วแหละนะโอรัลเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่ามีกี่หน้าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไม่เป็นไรให้หนูออกเสียงสลับกันไปวันนี้ขอตัดเสียง Teacher Dodo ออกนะโอเคป่ะเพราะว่าไอน่าจะ project เสียงไม่ไหวอะเสียงดูเศร้าๆนะฮะวันนี้เสียงแหบซะเดี๋ยวต้องไปหายาแก้หวัดละโอเคนะครับใครพร้อมนะฮะเปิดไมค์รอเลยเดี๋ยวสลับกันแล้วกันนะครับไม่ยากแค่อ่านออกเสียงเฉยๆนะฮะอ่ะลองลุ้นดูคิวสุดท้ายละ one two three go go Did you go to a secondary high school near to where you live? Why not? Yes, I did attend a high school near to where I live mainly because my parents live near the school and it was a good school as well. My parents just didn't want me to attend a school far from them because of safety and security reason. อือฮึ good ดีขึ้นนะครับอ่ะ move ไปเลยคิวถัดไปนะฮะรวดเร็วมากวันนี้ What did you like about your secondary high school? The best thing about my high school, which I really liked, was its teachers and staffs who were very friendly and nice to all the students. Besides, I always liked the facility provided in the school because it used to have different and tasty snack items almost every day. Finally, the school library had a great collection of books, and as a book lover, I read many books there. อือฮึ good สำเนียงดีขึ้นทั้งคู่นะฮะอ่ะ move forward ครับผมคิวสาม Tell me about anything you didn't like at your school. There were two things which I didn't like about my high school. First thing was that I just didn't like the gray color of my school dress. And another thing which I didn't like was that our game teacher used it to make us train for a long time, which I felt wasn't that necessary. But of course, I was proved wrong at a later time. อือฮึ I see next please อือฮึ How do you think your school could be improved? I thought that the classes of my school were overcrowded with many students because the rooms were small inside. So it would be better if they could build some additional building rooms to accommodate extra students. อือฮึ good next please Would you recommend this school to one of your relatives? Why not? Yes, I would certainly recommend my high school to my relative because the school maintains strict this discipline and discipline yeah discipline and standard when it came to providing quality education and overall well-being of its students. Despite the staff at the school were not only really
qualified, but also very friendly who understood the need of their student. yeah good next นี่นะฮะ detail discussion Do you think students should choose the subjects they like in high school? No, I don't really think that students in high school should be allowed to choose the subjects of their choice, primarily because they simply wouldn't know what prerequisite sites prerequisite ตัวนี้อ่าน prerequisite prerequisite yeah qualification อือฮึ or credit credentials อือฮึ or credential would be needed to do well in those classes. Besides, students in principle should learn a little bit of everything, not just the subjects they like, in order to become successful in both their personal or professional world. In learning or teaching. น่าจะเป็น not I can say not learning or teaching you can yeah things like that alright good ฟังสองคนนี้อย่างเดียวเนี่ยวันนี้เสียงไม่มีต้องขอโทษพวกอยู่จริงๆไม่น่าไปเชียงใหม่ เสียงหาย next please Do you think students choose the subject they like in high school? Finally, if they are indeed able to choose subject on their own, the chances are that why on one class has only a few students, the other classes are overcrowded because of too many students, which certainly is not an idea. yeah ideal scenario Scenario enter for efficient learning or teaching. yeah good alright overcrowded yeah good next please นะฮะสู้ตายมาก What are some subjects all high school students should study? Why? Logically speaking, high school students should study only those subjects which would help them to choose a certain career path of their choice. But practically speaking, this isn't necessarily the case in real education world because students are taught pretty much all kind of subjects. yeah good next please At race in my country, from history to math to religion studies and everything in between, which may include language, physics, chemistry, both botany biology, geography,อะไรวะ geology yeah geology, geology sociology, psychology, accounting, marketing, management, literature literature and so forth. Of course, it all depends on whether a student wants to pursue liberal arts, commerce, or science major at college and university level. yeah good next please เยอะมากนะฮะมาฮะ How, in your opinion, could education in high school be made more useful for students?
In my opinion, high school education could be more useful for students if we meaning all the stakeholders in high school education from student to teachers and from parents to school administration could set a much care goal. In this way, we would be able to ask the question like whether we are trying to teach a core knowledge Mhm. that is deemed important, or if we are preparing students for college early or also for life. Mhm. Besides, we could also work on to creating a more integrated Integrated, yeah, educational experience. experience for students by putting them into such work environment where they would be able to actively see the value of their education and skill. Yeah, good. Moving to next จัดมาเลยครับ เหนื่อยแน่สองคนนี้The teacher have a great role in shaping student personality. How? Yes, I would say that teacher have a great role in shaping student personality because studies spend a significant amount of time at that school and with that teacher. And when that is the case, students naturally pick up a lot of things from their teacher. Things like personal behavior, communication style, thinking style, pers- personal taste, and preference in school, in social and cultural activities, dressing style, and even their hairstyle and walking style, which uh, ultimately reflect in the personality of the student sooner or later. Besides, since the student usually look up on their teacher for guidance, right? guidance, Yeah. guidance on different issue, it is only natural for the teacher to leave Yep. To leave a lasting impression. a lasting impression on the personality trait of their student both positively and negatively. Yeah. Oh. Next please แม่ไว้ลายมากHow should young students spend their summer vacations? อืม Summer vacation is an important period of time in the lives of young students, and as such, they should make every effort to make the best use of it. Depending on their personal needs and circumstances. Yep. For example, if they are lagging behind in some of their classwork or test preparation, they should try their best to catch up with their lesson plans. In the same way, some students can also choose to spend their time at summer camp in order to improve their social communication skill and fostering teamwork. Mm-hmm. They can also get involved in different kinds of physical activities during the summer times in order to become physically fit. Yep. Next please. How has teaching method changed?
in your country over the past few decades? Teaching method in my country has significantly changed over the past few decades. Also, for example, now students in the classroom are more active by taking part in activities like group this discussion, while teachers are simply talking more of a uh, facilitator or passive role in the class. Besides, teachers are more accessible to students these days with the help of technologies like the internet อือฮึ and messenger service where students can ask any study related question to their teacher. Finally, teachers are also taking the help of technology and tools like computer and learning apps to make study material easier for the student. finish จบแล้ว เป็นไงบ้างสองคนนี้สัมภาษณ์หน่อยวันนี้พี่ขอโทษจริงๆ คือเสียงไม่มานะหนูรู้สึกได้ใช่ไหมว่าเสียงพี่แหบใช่ปะใช่ไหม รู้สึกได้ค่ะ ใช่แล้วแบบ เอ้ยตายแล้วอันนี้กินน้ำไปแล้วเมื่อกี้ก็ยังแบบไม่หายต้องขออนุญาตแบบ play safe ก่อนนะฮะ ไม่เป็นไร เป็นไงบ้าง speaking วันนี้ลองเล่าให้ฟังครับ แบบเป็นไงบ้างหลังจากเรียนมา8 ครั้งละนะฮะ ครบ พี่ถามทีละคนแล้วกันนะครับ เริ่มที่น้องครีมก่อนดีกว่านะฮะ ครีมเป็นไงบ้างวันนี้ก็คือ speaking หนูเป็นไงบ้างเขาเรียกว่า pronunciation หรือว่า accent อาจจะแบบถ้าสมมุติว่ามันถ้าสมมติหนูแบบออกเสียงแบบตรงคำนั้นถูกอะหนูว่าหนูอาจจะแบบพูดได้โฟลว์ขึ้น แต่แบบวันนี้หนูเจ็บคอ จริงด้วยว่ะถ้าเกิดว่า speaking นี่คือเสียงถ้าเสียงไม่มานี่ก็ไปไม่ได้เหมือนกันเนาะเข้าใจฟีลเลยนะประมาณนั้นแล้วในส่วนของวงgrammar วิเคราะห์ sentence อันนี้เป๊ะหรือยังครับ พอใช้ได้เลยค่ะ ชอบใช่ไหมฮะพาร์ทนั้นก็คือโอเคอยู่ใช่ไหมฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยมันit's not that the way we can go far มันหมายความว่ามันเป็นแค่ sample ที่พี่ยกมาให้เฉยจริงๆแล้วเนี่ยข้อสอบจะยากหรือข้อสอบอาจจะมีเยอะกว่านั้นก็เป็นได้วันนี้เนี่ยเราจับเบสิกให้ได้ก็ประมาณนั้นก่อนนะฮะมันนี้นะฮะคำศัพท์เพิ่มขึ้นไหมหนูครีมเดี๋ยวถามทีละคนนะใจเย็นๆ แต่เพิ่มขึ้นค่ะบางคำก็จำได้ คำศัพท์นี้หนูได้จากไอออรัลนี้หรือว่าแบบได้จากไออะไรนะ ก็คำศัพท์ที่ให้มาค่ะที่แบบเอาไปแปลแล้วก็หาคล้ายคลึงกันด้วย ก็แสดงว่าจะได้3เวอร์ชันเลยนะ เพราะหนึ่งก็คือคำศัพท์นั้นเป็น base word นะครับที่พี่อยากให้เราexpand อยู่แล้วตัวที่สองก็คือเป็นคำศัพท์ที่เราเรียนกัน อันนั้นก็จะเป็นแนวแบบเขาเรียก article หรือว่าเป็น research ใช่ป่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นคำศัพท์oral นี่ก็ยากอยู่นะ จะเป็น way speaking นะฮะแต่ก็ไม่เชิง speaking เท่าไหร่นะก็จะเป็น written text นิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถ้าคำศัพท์ดีพี่คิดว่าเขาเรียกว่า play safe ในลักษณะของอย่างน้อยก็มีพื้นฐานเพิ่มขึ้นแล้วนะครับมันนี้ภาพรวมก็แฮปปี้นะโอเคนะฮะโอเคตัดมาที่เฟิร์นครับผมหนูว่ามาเลยครับ accent หนูเป็นไงบ้างเอ่อวันนี้ดูไม่งงขึ้นค่ะ ก็แบบว่ามัน นะครับหนูชอบไหม speaking เนี่ยได้อยู่ค่ะ ได้อยู่นะโอเคแล้วก็ในส่วนของ structure นะเขาเรียกว่าอะไรนะ noun adjective พวกนั้น punctuation ไม่มีปัญหาใช่ไหมฮะเก็ตไหมฮะ ก็เก็ตอยู่ค่ะ นะก็คือแยกเป็นแล้วนะครับพี่แค่จะให้ทั้งคู่เนี่ยแยกให้เป็นอยู่ได้แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วพอเราอ่านเนี่ยเฮ้ยศัพท์บางคำเนี่ยทำได้หลายตัวนะเดี๋ยวก็เป็น verb เดี๋ยวก็เป็น มันจะมีเยอะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องแบบดูนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วคำศัพท์แล้วครับ
คำศัพท์ก็คือได้จากที่แปลมาแล้วก็มีที่แบบว่าที่พี่เสริมให้ในอันนั้นด้วย อืมก็ภาพรวมก็ได้คำศัพท์ในหน้านี้ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะเป็นคำศัพท์ที่เป็นอันนี้เป็นเวของการใช้คนเขียนนะครับไหมพอเราดูภาษาเขียนของเราเนี่ย เราจะยึดจากภาษาตัวนี้ได้ใช่ไหมแต่ว่าตัวที่พี่ให้วิเคราะห์เนี่ยมันเป็นภาษาเทคมันจะเป็นภาษาแอดวานซ์ขึ้นไปอีกอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นแบบเดี๋ยวก็มีคอมอะไรอย่างเงี้ยมันจะเยอะนิดหนึ่งนะครับประมาณนั้น ภาพรวมก็แฮปปี้ทั้งคู่ คือวันนี้เนี่ยไม่ไหวจริงๆนะฮะถ้าจะใช้เสียงต่ออาจจะเดทนะฮะพรุ่งนี้งั้นพี่ขออย่างนี้พี่ขอให้เราไปทำเล่นๆก็ได้ฮะเป็นแนวแบบว่าเหมือนแบบทำควิสปิดคอร์สนะครับเดี๋ยวพี่ส่งไปให้นะครับมันจะมีไอ้เจ้าตัวเนี่ยฮะ passport test เนี่ยเป็น multiple choice นะฮะแต่ว่ามันอาจจะยากนิดนึงลองทำเล่นๆเดี๋ยวเอ่ออย่างนี้ จริงๆแล้วให้ทำใน Google Form แต่ว่าหนูไม่ต้องทำใน Google Form ก็ได้หนูลองไปทำเล่นในภายในครึ่งชั่วโมงที่พี่จะทิ้งให้เราไปฝึกทำนะครับเพราะว่าพี่คง เสียงไม่อยู่แล้วตอนนี้โทษทีนะฮะเดี๋ยวส่งไปให้ก่อนให้หนูดู passport test นะครับเป็นการไม่ต้องไปซีเรียสนะพี่อยากจะให้เรารู้ว่าแบบเราได้คำศัพท์แล้วก็แปลออกมาตามที่เราเรียนทั้งหมดอย่างไรบ้างนะครับมันก็คือการเอ่อ ดึงความรู้ทั้งหมดนะครับแต่อาจจะไม่ตรงทั้งหมดก็เป็นได้เพราะมันเป็นข้อสอบนี้เนี่ยพี่ดึงมาจากข้อสอบที่เป็นข้อสอบน่าจะเป็นเข้ามหาวิทยาลัยนะครับเจ้าตัวA-level ไม่แน่ใจว่าเราต้องสอบ A-level ไหมสอบไม่สองคนนี้ประมาณนั้นนะครับลองดูนะครับอันนี้คือดึงมาจากข้อสอบพาร์ท vocab สอบเนาะสอบไหมใช่ค่ะมีสอบใช่โอเคแต่ว่ามันไม่ได้ cover ทั้งหมดนะครับเพราะ A level มันจะมีเขาเรียกว่ามี grammar นะครับมี reading มีเยอะมากกว่านั้นแต่อันนี้คือตัดมาเฉพาะแค่คำศัพท์นะครับถ้าหนูทำได้เนี่ยก็แสดงว่าหนูทำข้อสอบ A level ได้ยังไงพี่ขอปิดคลาสแต่เพียงเท่านี้ก่อนไปเซฟเสียงก่อนนะครับเพราะ ต้องขอโทษพวกอยู่ด้วยแล้วกันนะฮะถ้าอย่างนั้นเอ่อเวลาที่เหลือนะครับทำการบ้านแล้วก็ทำ passport test นิดหน่อยแล้วถ้ายังไงมีคำถามไงก็ทักมาในไลน์กลุ่มนะครับนะตามนี้ก่อนนะครับปิดเร็วนิดนึงวันนี้ขอโทษที่ครับทุกคนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ